ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตรงไหนคะนี่หรออ๋อ1 อัน 4 ครั้งเราจะมี2คอร์สครับเป็นคอร์สคัพโปะแล้วก็เป็นคอร์สโอมากาเสะครับคอร์สคัพโปะก็จะมีของทอดของนึ่งของย่างแล้วก็จะมีซูชิ5 คำครับแล้วก็จะเป็นซุปแล้วก็เป็นของหวานส่วนคอร์สโอมากาเสะก็จะมีแค่ซูชิแต่ว่าในระหว่างเสิร์ฟซูชิ3 คำก็จะมีแอปเปิลไทเซอร์1 อย่างไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบคอร์สแล้วก็จะเป็นอาราคาร์ทกำเนิดผมครับ ค่ะ โอมากาเสะโจ2 ครับお願いします。じゃあ、お願いします。はい。เนี่ยครับอันนี้โอมากาเสะโจ前菜ครับอันนี้คือหอยสังผัดไซบุนชื่อชิโร่ใบกันครับก็มันคืออันนี้ดักปลาอันกิโมไส้มือว่ามิルク豆腐ก็มันขนมปังกับปลาชิราสกับบวยด้วยครับครับก็16หายหาย So sorry はい、そうです。またね。 บอกให้ฉันมืออันนี้อืมอืมใช่
เอ๊ะมีปลาเม่นไตเก็บโมจิกับสไลด์ด้วย Smoke one bite วางไปอืม เอาไงบอก ผมมาจากอืมโอ้บอกตัว สบายสบาย ซาเซ่これなんか寿司寒天が島味のやつねทางไทยอ่ะเครื่องข้าวกับข้าวเชฟเราหาได้ทานข้าวขาววันส่งขาววัน ถ้าอีกสาขาที่เจ้าของโรงงานก็ใช้อากาศสูงอยู่ที่ชั้น4อันนี้เชฟเขาบอกว่าเขาอยากให้รับลงปลามากกว่าไม่อยากให้ข้าวมันติดลม ดีค่ะ ありがとうございます少しかปลาทูน่า赤身あอันนี้柚子胡椒ใช่นิดหน่อยครับ ในส่วนของโฉมที่เป็นสีส้มจะใช้พริกแดงครับเป็นส่วนผสมพริกแดงแล้วก็เปลือกมือสูสีเหลือง ปกติมันจะเขียวเขียว ใช่ครับ เผ็ดนิดนึง ตัวนี้จะอร่อยกว่าสีเขียว อืมใช่ แต่ความเค็มจะน้อยกว่าตัวสีเขียว はい
그리고 라킹키 아니 그 육심 랭콩만 주 랭콩 랭콩 เป็นลูกชิ้นล่าง ข้างในมีลูกชิ้นกึ่งลูกชิ้นกึ่งด้วยครับ Rencon is this อันนี้ก็ ลาบวัวทอด คือในตัวเนื้อก้อนกลมๆเนี่ยจะมีลาบบัวกุ้งผสมเป็นลูกชิ้นแล้วก็ข้างบนเป็นท็อปปิ้งเป็นลูกชิ้น ตัวมาครับ always cooking ตรงนี้ก็มีครับ ตรงนี้มี ใช่ครับที่ร้านว่าโอมากาเสะก็มีอาราคาร์ทด้วยช่วงนี้は80%オフ50%オフ80%金アラカルテコースด้วยあとはอันนี้ข้าว น่ากินข้าวอบอยากกิน ใช่ครับ ก็น่าจะมาถึงราคา 50% ช่วงนี้ก็กินราคา อ๋อ ในครับโกบางคอสก็จะมีลูกชิ้นกระสุนผสมกับในโก เฮ้ย金目鯛3本ใส่ไข่ปลาคาซิใช่ครับ 누나 주고 가봅시다.
นี้กินเยอะ โอตาเตะมันไม่ใช่ ใช่ครับ ホタテトルフバター ทรัฟเฟิลญี่ปุ่นโรปัดของต่อไปของลูกค้าจะเป็นคุชิคัตสึ メヒカリ串カツ เคยกินแบบย่าง うん แบบนี้ไหม ตัวคุชิคัตสึจะเด่นเรื่องแป้งเห็นของเขาที่ใช้กับน้ำมันที่ทอดครับ โอ้ แต่ละร้านก็ใช้เพิ่ม ค่ะ เพราะใช้น้ำมันลำข้าวแล้วก็เป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งก็หวานๆนะ จะปรุงมาแล้วครับแป้งจะไม่เหมือนทงคัตสึทงคัตสึจะถูกแป้งไข่แล้วก็เก็บครับ อืม อันนี้คือบิวแป้งเรียบร้อยแล้ว ผสม แป้งของก็ถูกเก็บไว้ อืม คือลูกค้าประจำที่เขาไม่ชอบทานซูชิของที่เปลี่ยนก็ได้เชฟมาใหม่แล้ว นะ すだちขออนุญาตนะครับคุณโบตันเอ็กไอ้ย ジェスゴールドジェスうまいあんないかな
ครับเจ็ดจำไม่ได้ โอ้โห โกโบ อาโกโบกาจิโอเค มีแพร่หลายที่ยอมโดยเฉพาะก็เลยเป็นทามาริโกโบ first time มีโปรแทนโกโบรู้จักโอโตย่า โอเคโอเคอ่าโอเคโอเค รู้จักเขากิน ผู้ชายเอาขิงดองด้วย เชื่อคอแอลกอฮอล์คิด ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ค่ะ เข้าใจซื้อ ไม่ให้แป้ง เป็นน้ำมันกับเราตีเมอร์แรงแล้วก็เป็นส่วนผสมที่ อ๋อ ก็น้ำผึ้งแทนน้ำตาล น้ำผึ้งเหรออืม จำได้เลยเหมือนชอบให้เอาสาย เอาทรายมาถู เอาสายรูปปกติครับ คุณพี่เชฟ ありがとうございます See you again ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ